นานกว่าศตวรรษที่ชื่อของเบอร์มิวดาถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องเล่าการหายไปอย่างลึกลับของเรือและเครื่องบินที่ดูเหมือนจะถูกกลืนหายไปกลางมหาสมุทรแต่ในขณะที่สายตาของชาวโลกกำลังจับจ้องอยู่เพียงบนผิวน้ำนักวิทยาศาสตร์กลับพบปริศนาชิ้นใหม่ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าซึ่งซ่อนตัวอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกภายใต้หมู่เกาะเล็กๆกลางมหาสมุทรแอตแลนติกแห่งนี้มีโครงสร้างหินขนาดมหึมาที่มีความหนากว่า20 กิโลเมตรฝังตัวอยู่ใต้เปลือกมหาสมุทรสิ่งนี้ไม่เหมือนกับโครงสร้างใดๆที่เคยมีการค้นพบมาก่อนบนโลกใบนี้โดยมันไม่เพียงท้าทายความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับการก่อกำเนิดเกาะกลางมหาสมุทรเท่านั้นแต่ยังสั่นคลอนไปถึงทฤษฎีพื้นฐานทางด้านธรณีวิทยาที่เคยมีมาในคลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนเดินทางลงสู่ชั้นลึกของโลกใต้ผิวมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานเพื่อค้นหาคำตอบว่าแท้จริงแล้วภายใต้เบอร์มิวดามีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่ครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้าม Clarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับหลายคนคงคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับชื่อของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาพื้นที่ซึ่งถูกกล่าวขานว่าเป็นหนึ่งในบริเวณที่ลึกลับที่สุดในโลกโดยพื้นที่นี้ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือและมักจะถูกลากเส้นสมมุติเชื่อมต่อกันระหว่างหมู่เกาะเบอร์มิวดารัฐฟลอริดาและเปอร์โตริโกตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมาพื้นที่แห่งนี้ได้ครอบงำจินตนาการของมนุษยชาติผ่านเรื่องราวการหายไปอย่างไร้คำอธิบายของเรือเครื่องบินและผู้คนจำนวนมากจนกลายเป็นตำนานร่วมสมัยที่ทั้งดึงดูดความสนใจและก่อให้เกิดคำถามมากมายแม้ในปัจจุบันปรากฏการณ์เหล่านี้จะยังเป็นที่ถกเถียงและหลายกรณีสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางธรรมชาติอย่างสมเหตุสมผลก็ตามในอดีตมีผู้วิเคราะห์และคาดเดาเป็นต่างๆนานาว่าการสูญหายเหล่านี้อาจเกิดจากพลังลึกลับที่มนุษย์ยังไม่สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่ลักพาตัวมนุษย์ไปเพื่อศึกษาอิทธิพลจากทวีปแอตแลนติสที่สาบสูญวังวนพลังงานที่สามารถดูดวัตถุเข้าสู่อีกมิติหนึ่งหรือแนวคิดเหนือธรรมชาติอื่นๆขณะเดียวกันก็มีความพยายามที่จะอธิบายผ่านมุมมองทางวิทยาศาสตร์เช่นการปะทุของก๊าซมีเทนจากตะกอนใต้ทะเลหรือความผิดปกติของเส้นแรงสนามแม่เหล็กโลกทว่าแนวคิดเหล่านี้ยังคงขาดหลักฐานยืนยันที่ชัดเจนแม้เรื่องเล่าเหล่านี้จะแพร่กระจายไปทั่วทุกมุมโลกแต่ทางกองทัพเรือสหรัฐและหน่วยยามฝั่งสหรัฐต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันครับว่าไม่เคยพบคำอธิบายเหนือธรรมชาติใดๆสำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในท้องทะเลแห่งนี้ประสบการณ์จากการปฏิบัติงานจริงชี้ให้เห็นว่าพลังอำนาจของธรรมชาติที่ผสมผสานกับความผิดพลาดของมนุษย์นั้นมีความร้ายแรงยิ่งกว่าเรื่องแต่งในนิยายวิทยาศาสตร์หลายเท่าตัวนอกจากนี้คณะกรรมการชื่อภูมิศาสตร์ของสหรัฐก็ยังไม่รับรองชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาให้เป็นชื่อทางภูมิศาสตร์อย่างเป็นทางการและไม่มีการจัดเก็บข้อมูลสถิติแยกเป็นพิเศษสำหรับพื้นที่นี้ยิ่งไปกว่านั้นองค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติหรือโนอายังระบุว่าไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้ว่าการสูญหายในบริเวณนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งหรือมีความผิดปกติไปกว่าพื้นที่มหาสมุทรขนาดใหญ่ที่มีการเดินเรือหนาแน่นแห่งอื่นๆของโลกอย่างไรก็ตามความลึกลับของเบอร์มิวดาอาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงบนผิวน้ำหรือบนท้องฟ้าเท่านั้นเพราะใต้หมู่เกาะเบอร์มิวดาซึ่งเป็นซากที่หลงเหลืออยู่ของภูเขาไฟที่เคยปะทุเมื่อราว 30-35 ล้านปีก่อนมีบางสิ่งกำลังซ่อนตัวอยู่ลึกลงไปใต้พื้นผิวโลกอย่างน่าอัศจรรย์นักวิทยาศาสตร์เพิ่งมีการค้นพบว่าภายใต้หมู่เกาะแห่งนี้มีชั้นหินประหลาดที่มีความหนาถึง20 กิโลเมตรฝังตัวอยู่ใต้เปลือกโลกมหาสมุทรซึ่งเป็นโครงสร้างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนในพื้นที่ลักษณะเดียวกันบนโลกโดยชั้นหินนี้มีความหนามากกว่าชั้นหินปกติที่พบใต้เกาะกลางมหาสมุทรอื่นๆถึงประมาณ2เท่าและมีความหนาแน่นต่ำกว่าชั้นแมนเทิลชั้นบนที่อยู่รอบข้างประมาณ50กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรหรือราว 1.5%วิลเลียมเฟรเชอร์นักธรณีฟิสิกส์จากสถาบันวิทยาศาสตร์คาร์เนกีได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าโดยปกติแล้วเมื่อเราสำรวจลงไปถึงด้านล่างของเปลือกโลกมหาสมุทรเราควรจะพบกับชั้นแมนเทิลทันทีแต่สำหรับใต้เบอร์มิวดานั้นกลับพบว่ามีชั้นหินอีกชั้นหนึ่งแทรกอยู่ใต้เปลือกโลกภายในแผ่นเปลือกโลกที่เบอร์มิวดาตั้งอยู่พอดี
การค้นพบโครงสร้างยักษ์ชิ้นใหม่นี้ชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ว่าในการปะทุครั้งสุดท้ายอาจมีการฉีดหินจากชั้นแมนเทลเข้าไปในเปลือกโลกซึ่งต่อมาหินเหล่านั้นได้แข็งตัวและค้างอยู่ณจุดนั้นทำหน้าที่คล้ายกับแพขนาดใหญ่ที่ช่วยพยุงพื้นมหาสมุทรให้ยกตัวสูงขึ้นกว่าปกติราว500 เมตรแม้ว่าที่มาของชั้นหินนี้จะยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนทั้งหมดแต่นักวิจัยเชื่อว่าการค้นพบครั้งนี้อาจช่วยไขปริศนาที่ค้างคามานานเกี่ยวกับการที่เกาะเบอร์มิวดาตั้งอยู่บนปุ่มนูนของพื้นมหาสมุทรซึ่งเป็นบริเวณที่เปลือกโลกยกตัวสูงกว่าพื้นที่รอบข้างอย่างผิดปกติโดยที่ไม่มีหลักฐานของกิจกรรมภูเขาไฟในปัจจุบันที่จะสามารถอธิบายการยกตัวดังกล่าวได้เนื่องจากข้อมูลทางธรณีวิทยาระบุว่าการปะทุครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นไปแล้วเมื่อหลาย10 ล้านปีก่อนเพื่อทำความเข้าใจความลึกลับนี้เราต้องย้อนกลับไปดูทฤษฎีพื้นฐานอย่าง Mantle Plume หรือกระแสหินร้อนจากชั้น Mantle ซึ่งคือการลอยตัวขึ้นของวัสดุที่มีอุณหภูมิสูงจากส่วนลึกของโลกสู่ฐานของแผ่นเปลือกโลกความร้อนจากกระแสดังกล่าวจะทำให้หินบางส่วนหลอมละลายจนเกิดการปะทุของภูเขาไฟและส่งแรงดันให้พื้นผิวโลกโป่งนูนขึ้นเป็นบริเวณกว้างเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวผ่านตำแหน่งของ Mantle Plume จุดกำเนิดภูเขาไฟเดิมจะค่อยๆหมดพลังลงและถูกกัดเซาะจนจมตัวหายไปในขณะที่ภูเขาไฟลูกใหม่จะก่อตัวขึ้นเหนือจุดร้อนเดิมแทนที่เกิดเป็นแนวหมู่เกาะที่เรียงตัวตามลำดับอายุดังเช่นที่พบในหมู่เกาะฮาวายหรือหมู่เกาะเรอูนิยงทว่าเกาะเบอร์มิวดากลับท้าทายกรอบความเข้าใจดังกล่าวอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากเบอร์มิวดาเป็นปุ่มนูนของพื้นมหาสมุทรที่เกิดขึ้นภายในแผ่นเปลือกโลกเองโดยไม่สอดคล้องกับทฤษฎี Mantle Plume แบบดั้งเดิมเพราะเบอร์มิวดาไม่มีแนวภูเขาไฟที่เรียงตามอายุไม่มีหลักฐานของ Mantle Plume ที่ฝังรากลึกลงไปใน Mantle ส่วนล่างและที่สำคัญคือไม่พบกิจกรรมภูเขาไฟในยุคปัจจุบันเลยแม้แต่น้อยโดยหลักฐานยืนยันว่าการปะทุครั้งสุดท้ายสิ้นสุดลงเมื่อประมาณ 30-35 ล้านปีที่แล้วนอกจากนี้ตามทฤษฎีปกติเมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนออกจากตำแหน่งของกระแสความร้อนโครงสร้างที่เคยถูกยกตัวขึ้นควรจะค่อยๆสุดตัวลงตามกาลเวลาแต่ในกรณีของเบอร์มิวดาปุ่มนูนของพื้นมหาสมุทรกลับยังคงสภาพการยกตัวไว้ได้โดยไม่ยุบตัวลงแม้จะไม่มีแรงดันจากการปะทุมานานหลาย10 ล้านปีก็ตามจากการวิเคราะห์ทางธรณีเคมีพบว่าแมกมาของเบอร์มิวดามีองค์ประกอบของวัสดุรีไซเคิลที่อุดมไปด้วยสารระเหยซึ่งอาจถูกกักเก็บอยู่ในเขตเปลี่ยนผ่านของแมนเทิลแม้สมมติฐานนี้จะช่วยอธิบายลักษณะของหินภูเขาไฟได้บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถตอบคำถามสำคัญที่ว่าแรงอะไรที่ทำหน้าที่พยุงปุ่มนูนของเบอร์มิวดาให้คงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันโดยปกติแล้วการสะสมตัวของหินร้อนใต้เปลือกโลกโดยไม่มีการปะทุมักจะมีความหนาไม่เกิน10 กิโลเมตรแม้ในพื้นที่พิเศษอย่างหมู่เกาะกาลาปากอสจะพบความหนาถึง 20-25 กิโลเมตรแต่ว่าที่นั่นมีแมนเทิลพลูมที่ชัดเจนมากจึงไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับเบอร์มิวดาได้โดยตรงด้วยเหตุนี้เกาะเบอร์มิวดาจึงกลายเป็นตัวอย่างสำคัญของปุ่มนูนกลางแผ่นเปลือกโลกที่ไม่เข้ากรอบทฤษฎีใดๆที่เคยมีมานำไปสู่การเสนอแบบจำลองทางเลือกใหม่ที่เรียกว่าการพาความร้อนที่ขับเคลื่อนจากขอบแผ่นเปลือกโลกแนวคิดนี้เสนอว่าการยกตัวของเบอร์มิวดาไม่ได้เกิดจากกระแสความร้อนจากส่วนลึกของโลกแต่เกิดจากการไหลวนของชั้นแมนเทิลในระดับตื้นซึ่งเป็นผลมาจากความแตกต่างของความหนาและอุณหภูมิระหว่างแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรกับบริเวณโดยรอบเมื่อโครงสร้างโลกชั้นนอกสุดมีความลึกที่ไม่สมดุลหินแมนเทิลบางส่วนจะจมตัวลงขณะที่อีกส่วนหนึ่งลอยตัวขึ้นก่อให้เกิดวงจรการหมุนเวียนใต้เปลือกโลกที่สามารถนำพาความร้อนและวัสดุขึ้นมาสะสมใต้เบอร์มิวดาได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาแมนเทิลพลูมขนาดใหญ่นอกจากนี้ชั้นหินประหลาดที่หนากว่า20 กิโลเมตรและมีความหนาแน่นต่ำนี้เองที่อาจทำหน้าที่เสมือนฐานรองรับอันแข็งแกร่งช่วยพยุงให้พื้นมหาสมุทรบริเวณเบอร์มิวดายังคงยกตัวสูงเด่นอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้อย่างไรก็ตามนักวิจัยยังไม่สามารถสรุปได้อย่างชัดเจนว่าเหตุใดชั้นหินที่มีความหนามากและมีความหนาแน่นต่ำเช่นนี้จึงเจาะจงก่อตัวขึ้นใต้เกาะเบอร์มิวดาและเหตุใดจึงไม่พบปรากฏการณ์ลักษณะเดียวกันในพื้นที่อื่นๆของโลกอย่างเด่นชัดมีสมมติฐานเบื้องต้นที่อ้างอิงจากงานศึกษาก่อนหน้าว่าหินภูเขาไฟของเบอร์มิวดามีปริมาณคาร์บอนสูงผิดปกติซึ่งอาจสะท้อนถึงแหล่งกำเนิดแมกมาที่อุดมด้วยสารระเหยและอาจเชื่อมโยงกับข้อเท็จจริงที่ว่ามหาสมุทรแอตแลนติกเป็นมหาสมุทรที่มีอายุน้อยกว่าแอ่งมหาสมุทรอื่นๆส่งผลให้โครงสร้างและองค์ประกอบของแมนเทิลในบริเวณนี้มีความหนาแน่นต่ำกว่าปกติความไม่แน่นอนเหล่านี้ได้จุดประกายให้เกิดการสำรวจครั้งใหญ่
ปัจจุบันทีมนักวิจัยได้วางแผนการศึกษาขั้นต่อไปเพื่อตรวจสอบว่าชั้นหินลักษณะเดียวกันนี้มีซ่อนอยู่ใต้หมู่เกาะอื่นๆทั่วโลกอีกหรือไม่เพื่อยืนยันว่าเบอร์มิวดาเป็นกรณีพิเศษเพียงหนึ่งเดียวหรือเป็นปรากฏการณ์ทางธรณีวิทยาที่มนุษย์เรามองข้ามมาโดยตลอดซึ่งคุณเฟรเชอร์ผู้นำการวิจัยได้เริ่มต้นโครงการสำรวจโดยใช้เทคนิค Seismic Imaging หรือการถ่ายภาพคลื่นไหวสะเทือนซึ่งเป็นเทคนิคทางธรณีฟิสิกส์ขั้นสูงเพื่อสร้างภาพจำลองโครงสร้างใต้พื้นผิวโลกแบบ2มิติและ3มิติเพื่อสำรวจเกาะต่างๆทั้งในมหาสมุทรแอตแลนติกและภูมิภาคอื่นทั่วโลกหากมีการค้นพบโครงสร้างที่คล้ายคลึงกันในพื้นที่อื่นการค้นพบนี้ย่อมนำไปสู่การทบทวนและปรับปรุงตำราทางธรณีวิทยาครั้งสำคัญของมวลมนุษยชาตินอกจากนี้ทีมวิจัยยังมีแผนที่จะบูรณาการข้อมูลจากสถานีตรวจวัดแผ่นดินไหวทั่วโลกร่วมกับการสำรวจทางทะเลเพื่อสร้างแบบจำลอง3มิติของชั้นแมนเทิลใต้เบอร์มิวดาที่มีความละเอียดสูงสุดซึ่งจะช่วยอธิบายกระบวนการที่วัสดุอุดมสารระเหยเคลื่อนย้ายและสะสมตัวในชั้นลึกของโลกได้อย่างกระจ่างชัดโลกใต้เท้าของเรายังคงเก็บงำความลับของโครงสร้างและกระบวนการทางธรรมชาติที่มนุษย์เพิ่งจะเริ่มทำความเข้าใจการศึกษาค้นคว้าต่อไปในอนาคตอาจไม่ได้เป็นเพียงการไขปริศนาของเกาะเบอร์มิวดาเท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่มุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับการก่อตัวของมหาสมุทรการยกตัวของแผ่นเปลือกโลกและพลวัตภายในโลกที่ไม่เคยหยุดนิ่งซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตบนพื้นผิวโลกมาอย่างยาวนานนับล้านปี